ตอนแรกนึกว่าอยู่เกาะช้างเพราะเห็นบอกว่าเกาะช้างนี่ปลาเยอะที่นี่ก็ปลาเยอะไม่แพ้ฝั่งอ่าวไทยเหมือนกันหนึ่งในจุดดำน้ำ7 Pinnacle ในคลิปนี้แม็กจะนำเสนอชาร์คฟินรีฟ Pinnacle ครับชาร์คฟินรีฟ Pinnacle ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะ3หมู่เกาะซีมิลันซึ่งใกล้ๆกับ Border City Pinnacle แต่บริเวณของชาร์คฟินรีฟ Pinnacle เนี่ยจะอยู่ตรงปลายแหลมของเกาะ3พอดีส่วน Border City Pinnacle เนี่ยก็จะห่างออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นิดหน่อยถ้าเป็นตาชัยเนี่ยในที่เคยดำมันจะเห็นแบบสีแฟนบินกอกอกระจุกกระจุกกระจุกว่ายไปก็แบบว่ายทวนน้ำก็จะเจอสีแฟนกระจุกแต่อันนี้มันจะแบบสีแฟนอยู่สองข้างซ้ายขวาเลยนะเหมือนเราแบบว่าว่ายผ่านกำแพงอะค่ะแล้วก็มีสีแฟนสองข้างสวยก็ว้าวอยู่ชาร์คฟินรีฟ Pinnacle นะครับเป็นกองหินขนาดใหญ่กองเดียวเด่นๆเลยตรงบริเวณกองหินเนี่ยจะมีแนวสวิมทรูนะครับแต่มีซีแฟนค่อนข้างหนาแน่นนะครับสลับกับฝูงปลาเป็นจำนวนมากยอดกองนะครับไม่ลึกมากนะครับประมาณ5เมตรเองจุดลึกสุดเนี่ยก็ประมาณ30เมตรพอจะลุ้นสัตว์ใหญ่ได้บ้างนะครับก็อาจจะเป็นแมนตาเลนโปเลียนฉลามแบ็คทิปไวทิปอะไรเงี้ยครับสัตว์ที่เจอส่วนใหญ่ก็จะเจอเป็นปลานะคะก็จะเจอฝูงปลามงที่เห็นเยอะๆนะก็ถือว่าเป็นไดซ์ไซส์ที่โอเคตื่นตาตื่นใจมีปลาให้ดูเยอะดีตอนนี้เราผ่านมา2 Pinnacle แล้วนะครับอีก5 Pinnacle จะเป็นที่ไหนฝากติดตามชมกันด้วยนะครับรับรองได้เลยว่าแต่ละพินาเคิลเนี่ยจะมีความโดดเด่นน่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ